วัสดีครับนี่อยากนะครับเอาจริงๆนี่ลืมจำนวน EP ไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วน่าจะราวๆนั่นแหละ10กว่า10ปลายๆแล้วนะครับก็กระท่อนกระแท่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามภาษาคนวัยนี้นะครับก็ EP นี้เสียงผมเองอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่สบายอยู่แต่ว่าอยากจะรีบทำให้ดูกันสิ่งที่จะมาพูดถึงกันก็คือเจ้าตัวนี้ครับหูฟังตัวล่าสุดจากค่าย Sony นะครับเป็นTrue Wireless แบบ In-Ear หรือที่เรียกกันว่าเป็น Earbuds นะครับก็รุ่นนี้ก็คือชื่อรุ่นจะยาวหน่อยนะครับ WF นะครับ 1000XM3 หรือ X 1000X Mark III นั่นเองก็จริงๆเนี่ยมีช anel ของน้องผู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น้องผู้มีอิทธิพลต่อการทำช anel นี้ของผมก็คือช anel B-Link 7 ใช่ไหมวะนั่นแหละคือเดี๋ยวจะโดนเขาด่าไหมเดี๋ยวจะโดนคุณน้องเขาด่าไหมเพราะว่าเขาอ่าน Blink 7 หรือว่า B-Link 7 นั่นแหละครับน้องลิฟนะครับเขายืมไปเล่าประสบการณ์ในมุมของเขาให้ฟังแล้วซึ่งผมก็แชร์ไปด้วยในแชร์ประสบการณ์ส่วนความคิดเห็นไปด้วยส่วนหนึ่งในคลิปนั้นของเขานะครับไปกดดูกันได้เดี๋ยวจะพาดไว้แถวๆนี้นะครับว่าคลิปของเขามีพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างก็ถือว่าคุ้มค่าไหมในเรนจ์ราคานี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกันก่อนหน้านี้ผมรอตัว Power Beats Pro ของค่าย Beats ที่ผูกกับ Apple เนี่ยรอมานานมากเพราะว่าขึ้นว่าจะเข้ามาเร็วๆนี้อยู่ตลอดเวลาจนอยู่ดีก็ประกาศว่าจะขายเดือนหน้าคือถ้าสั่งของใน Apple Store ทางเว็บก็จะได้ของเดือนหน้าอยู่ดีๆปรากฏว่าพอไอ้นี่ออก Power Beats Pro ก็วางขายตาม iStudio ด้วยเฉยเลยนะครับกลับมาถึงพระเอกของเทปอีกแล้วคลิปนี้ EP นี้นะครับของเฮียอยากเจ้าตัว Sony WF 1000X Mark III เนี่ยก็เรามาซัดข้อเสียกันก่อนเลยเอาที่ไม่ดีให้มันจบไปก่อนเลยที่ผิดหวังหลักๆเลยก็คือที่เหมือนที่Channel B-Link 7 จะโดนแน่ๆเลย B-Link 7 หรือ Blink 7 นี่เขาพูดไปก็คืออย่างที่ผมลองคุยโทรศัพท์กับเขาก็คือเสียงคุยโทรศัพท์เข้าขั้นวิกฤตมากผมเป็นคนที่โดนต่อว่าเรื่องการใช้หูฟังคุยโทรศัพท์มาหลายลักษณะมากไม่ว่าจะเป็น on ear in ear มีสายก็ตามแต่โดยส่วนใหญ่เราคนใช้หูฟังเราได้ยินอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมักจะมีเขาจะมักจะมีปัญหากับไมค์ของเราเสมอถ้าไม่นับในยุคปัจจุบันถ้าไม่นับ AirPods เองซึ่งเป็นสินค้าของ Apple เองซึ่งก็สอดคล้องกับโทรศัพท์มือถือหลักที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วก็คือ iPhone เนี่ยค่ายอื่นที่ใช้มาเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่มีตัวไวเลสไร้สายตัวไหนที่คุยโทรศัพท์ได้คมชัดเท่า AirPods เลยนะครับนี่ยังเหลือ Power Beats Pro ซึ่งผมยังไม่ได้ลองแต่ก็มีคนรู้จักของ Channel B-Link 7 อีกแล้ว Blink 7 เนี่ยเขาบอกว่าลองแล้วมีความรู้สึกว่าใกล้เคียงกับคุณภาพของ AirPods ของ Apple ค่อนข้างมากอันจริงซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า Apple เองก็ take over ค่าย Beats ของหูฟังค่าย Beats ไปแล้วนะครับนี่แหละก็กลับมาถึงเรื่องนี้อีกเจ้าเนี่ยนะครับของ Sony ครับเนี่ยพระเอกของวันนี้เนี่ยมาตกมาตายตรงนี้จริงๆก็คือคุยแทบจะแบบอีกฝั่งหนึ่งแทบจะคิดว่าผมทดสอบด้วยการโทรไปหาคน2คนโทรศัพท์ด้วยการแพร์อีกเครื่องหนึ่งก็เปลี่ยนค่ายมือถือแล้วก็ปรากฏว่าเป็นทั้ง2ค่ายนั่นแหละไม่ว่าจะเป็น Android จะเป็น iPhone ก็คือประสบปัญหาเดียวกันคืออีกฝั่งหนึ่งฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่องคือรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างคือเสียงขาดหายเสียงหนักไปทางแหลมแล้วดึงเสียงรอบๆตัวหมดเลยถ้าเกิดตอนตะกี้อยู่ในห้างนะครับตอนอยู่ในห้างเนี่ยโอ้โหหนักเลยทั้ง2คนเลยรายแรกก็บอกว่ามันกลบเสียงรอบๆนี่กลบเสียงผมหมดเลย
อีกคนหนึ่งที่ผมโทรไปเทสเพื่อจะขอเทสเสียงด้วยว่าคุยแล้วเป็นยังไงเขาก็บอกว่าอยู่งานวัดเหรอเพราะว่าความรู้สึกเขาเหมือนกับมีอะไรคนอะไรเฮอยู่รอบๆตัวผมทั้งที่พารากอนวันนี้เนี่ยตัวผมอยู่พารากอนมีการจัดงานอยู่ที่ไกลออกไปชั้นที่ไกลออกไปมากแต่ก็ปรากฏว่าเจ้าไมค์ของหูฟังตัวเนี้ยกับดูดเสียงพวกนี้มาหมดเลยแต่ไม่ยอมดูดเสียงพูดเราเราก็นั่งวิเคราะห์กันว่ามีความเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าหูฟังที่เป็นลักษณะตัวแค่นี้เนี่ยมันไม่เหมือน AirPods นะเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันเราวิเคราะห์ผมเองวิเคราะห์เองด้วยความแบบบ้านๆของผมเองว่าหูฟังทรงแค่นี้เนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะนะครับมันจะทิศทางของไมค์เนี่ยถ้าเจอคนอ้วนอย่างผมเนี่ยคนที่ค่อนข้างอวบอย่างผมเนี่ยแล้วมีแก้มเยอะเนี่ยครับโอกาสที่แก้มจะมาบังทิศทางของเสียงที่ไปถึงไมค์เนี่ยซึ่งไมค์ก็อยู่แถวๆนี้แหละตามลักษณะของการทำงานของหูฟังแนวนี้มันก็จะทำให้เกิดอุปสรรคในการรับสัญญาณเสียงพูดเราหรือเปล่าก็ยังให้คำก็นั่นแหละเราก็ยังฟันธงไม่ได้ในขณะที่ AirPods เองของ Apple เองเนี่ยเขาเป็นก้านใช่ไหมบางคนบอกว่าตลกเหมือนครับใส่ต่างหูแต่ปรากฏว่าเริ่มเข้าใจแล้วว่าก้านพวกนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนในการทำให้รับสัญญาณรับเสียงพูดของฝั่งเราได้ดีขึ้นดีกว่าเจ้าอื่นๆแหละเอาง่ายๆนะครับก็นั่นแหละหลักๆเลยถ้าใครซื้อ Sony WF-1000XM3 ไปก็เผื่อใจไว้ในเรื่องการใช้งานคุยโทรศัพท์นิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสถูกชาวบ้านตำหนิเอาได้นะครับปลายสายติดตำหนิเอาได้ว่าไปอยู่ในงานวัดเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงแบบเรียกว่าบางทีก็แตกซ่านแหลมจี๊ดจ๊าดขาดหายมีหมดนะครับแต่ถ้าคิดว่าถ้าอยู่ที่เงียบๆเนี่ยยังพอสื่อสารกันได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความแปลงสัญญาณนะครับก็มีอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าในช่วงระยะจากนี้ทาง Sony น่าจะแก้ปัญหาเรื่องการคุยโทรศัพท์ได้ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือเฟิร์มแวร์นะเราคุยกันเรื่องข้อเสียก่อนใช่ไหมข้อเสียเรื่องโทรศัพท์เรื่องใหญ่ๆนั่นแหละผ่านไปแล้วข้อเสียเรื่องต่อมาก็คือการทำงานโดยปลีกย่อยของมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ Touch Control ของมันบางทียังมีรวนเพี้ยนอยู่บ้างแตะแล้วทำไมไม่ไปหรืออะไรเงี้ยโดยเฉพาะฝั่งซ้ายซึ่งเขา default มาตั้งค่าจากโรงงานมาว่าให้เป็นการคุมเรื่องตัดเสียงรบกวนก็จะแตะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ก็มีการได้รับคำแนะนำจากทาง Sony Shop มาว่าให้ทำการรีเซ็ตก่อนสักหน่อยหนึ่งก็ปรากฏว่าดีขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าก็จะแตะทุกครั้งได้ 100% นะแต่ก็โอเคดีขึ้นมากลายเป็นเหลือประมาณ 90% ก็ใช้งานได้สบายใจขึ้นหน่อยนึงนะครับเพราะจริงๆผมเองก็ไม่ชอบระบบ Touch Control เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับยังชอบความเป็นปุ่มการใช้งานอะไรที่ยังมีปุ่มมากกว่าอยู่ถ้าไม่ใช่แบบเราเห็นหน้าจอเหมือนมือถือจริงๆคือถ้าอะไรที่เราต้องใช้การคลำเอาเนี่ย คิดว่ามีสิ่งอะไรที่มันแบบสัมผัสได้เป็นผิวสัมผัสได้ยังดีจะดีกว่าเรารู้สึกว่าเราจะแม่นกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเขาใส่มาระบบสัมผัสควบคุมด้วยการสัมผัสเนี่ยถือว่าดีแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่มีก็เสียเปรียบยี่ห้ออื่นนะเดี๋ยวนี้มีกันเกือบทุกยี่ห้อนะครับแม้กระทั่ง AirPods ก็มีนะครับแล้วก็ตัวนี้เองก็จะมีข้อที่รู้สึกเพิ่งเจอตะกี้นะว่ารู้สึกว่าการแพ้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากหน่อยไม่ได้ลำบากมากหรือจะคิดว่าลำบากทำไมแพ้ยากแพ้เย็นจริงๆแพ้ไม่ยากครับเปิดถ้าฝั่ง iPhone นะครับเปิดฝามันไม่ได้ง่ายขนาด AirPods คือเปิดฝาแล้วเจอเลยไม่ใช่เปิดฝาเสร็จแล้วนะครับหลักๆเลยควรจะทำการรีเซ็ตมันก่อนนะผมจะแนะนำไว้ก่อนเลยรีเซ็ตอย่างนี้เปิดฝาให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วแตะคู่ตรงนี้นะครับแตะแป้นกลมๆตรงนี้นะครับแตะจน
ค้างจนไฟกระพริบนะครับไฟสีแดงทั้ง2ดวงกระพริบนั่นแหละครับนี่จะถือเป็นการรีเซ็ตตัวหูฟังนะครับทีนี้เวลาเราเอาออกมาจากกล่องชาร์จมันก็จะอยู่ในลักษณะที่พร้อมแพร์อันนี้จะเป็นข้อสับสนอยู่ที่เขาไม่รู้สึกว่ามันมียังไม่ค่อยเนียนในการแพร์กับมือถือต่างๆก็คือบางทีก็เอาออกมาก็ขึ้นตรง device ให้เจอได้เลยแต่บางทีต้องใส่หูเสียบหูเข้าไปก่อนแล้วก็แตะอี2ตัวแป้นนี้เหมือนกันให้มันทริกเกอร์ตัวการทำงานของให้มัน ready to pair อะไรอย่างนั้นก็ยังงงๆอยู่นะครับก็นั่นแหละคือถ้าเทียบกับ AirPods เองเนี่ยมันก็นะเราเป็นคนใช้ iPhone เนี่ยฝั่ง iPhone มาตลอด AirPods นี่แค่เปิดฝาก็เจอเลยคือมันก็นะเขาคือเขาบ้านเดียวกันนะครับเหมือนก็เขาเจ้าของเดียวกันเขาก็ต้องทำให้ของเขาง่ายที่สุดไปก่อนเนาะAndroid นี่ตอนแรกก็นึกว่าจะง่ายเพราะ Android เนี่ยตามคู่มือที่ของตัวเครื่องนี้ก็คือเขามีระบบ NFC ใช่ไหมก็คือเอาไปแปะกับหลังตัวเครื่องก็น่าจะเจอเลยถูกไหมก็จริงๆก็เจอแต่ปรากฏว่าตะกี้ผมลองกับมือถือผมก็คือ Google Pixel ตัวนี้มาแทนมือถือAndroid ตัวที่แล้วผมนะครับก็ปรากฏว่าแตะก็เจอแต่พอสั่งแพร์ก็ขึ้นว่า cannot communicate คือเหมือนกับสื่อสารกับหูฟังไม่ได้ก็แต่เข้าแต่ออกอยู่ประมาณ3-4 ทีถึงจะแพร์กันเจอโอเคแหละมันก็แสดงว่ามันก็ยังสัญญาณพวกนี้มันอาจจะเป็นไปได้ทั้ง2ฝั่งอาจจะเป็นฝั่งมือถือไม่เสถียรหรือเปล่าฝั่งหูฟังต้องใส่หูฟังกลับเข้าไปในกล่องใหม่เพื่อที่จะรีเซ็ตระบบอะไรมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะข้อเสียระบ่นไปเยอะละหมดแล้วผมคิดว่าหมดแล้วแหละอย่างต่อมาที่จะคุยกันจากนี้ก็คือความข้อดีๆบ้างแล้วนะมือถือไม่ใช่มือถือหูฟังราคาระดับนี้นะครับความน่าชื่นชมของมันก็คือเอาเสียงก่อนดีกว่ายังไงหูฟังเราก็ซื้อมาฟังเพลงเนาะเสียงจะออกไปทางหวานนุ่มซะแล้วครับสุภาพขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยพอฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันหวานนุ่มดีก็สบายหูดีเพราะว่าอินเอียร์เนี่ยด้วยความที่เป็นอินเอียร์เนี่ยมันการใส่เนี่ยสรีระของมันนี่มันแน่นหูเราอยู่แล้วนะครับถ้าเสียงอะไรที่มันคมเกินไปจัดเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราฟังได้ระยะเวลาในการฟังความสะดวกสบายความสบายในการฟังมันจะน้อยลงถือว่าฟังสบายเลยนะตัวนี้ถ้าใครชอบฟังเพลงอย่างให้มันมีคุณภาพในการฟังมากขึ้นแน่นอนใช่ไหมเพราะมันมี noise cancelling มีระบบตัดเสียงรบกวนตัวนี้เนี่ยผมว่าเอาในแง่ถ้าตัดเรื่องปัญหาเรื่องจุกจิกตะกี้ออกไปตัวนี้เนี่ยฟังเพลงเพราะสมราคาอยู่นะแต่ถ้ามันจะสมราคากว่านี้ถ้ามันคุยโทรศัพท์ได้รู้เรื่องกว่านี้มันจะทำให้เราไม่เสี่ยงต่อการโดนด่าเราชมเรื่องเสียงเข้าไปแล้วอื่นๆก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้งานมั้งเพราะว่าเขาให้ฟังก์ชันที่เป็นสะดวกสบายทันสมัยมาไว้ค่อนข้างครบเลยนะครับช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จไฟนะครับก็เป็น USB-C ซึ่งก็เร็วอยู่แล้วนะครับตัวนี้นี่ก็การใช้ชั่วโมงการใช้งานนี่เขาคุยว่าได้ถึง6 ชั่วโมงนะครับถ้าเปิด noise cancelling ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็มีระบบชาร์จไวด้วยเพราะเป็น USB-C นะครับเรียกว่าชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ใช้งานได้ประมาณเป็นชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับสะดวกสบายดีเหมาะกับการพกพาในการท่องเที่ยวใครที่ชอบเดินทางต้องเดินทางบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นด้วยรถยนต์รถไฟรถไฟฟ้าหรือแม้แต่เครื่องบินการมีผมยืนยันว่าระบบ noise cancelling ช่วยคนได้หรือต้องไปอยู่ที่ท่ามกลางคนเยอะๆนักท่องเที่ยวหรือว่าฝูงชนที่มีนึกออกไหมประเภทแบบไปนั่งกินอาหารแล้วแต่ต้องเจอแบบครอบครัวน่ารักที่พาลูกน่ารักมาเปิด iPad เสียงดังๆข้างๆเรา คือไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าบางทีเราก็นะอยากอยู่กับ enjoy อาหารของเราแบบว่าให้มันสงบกว่านั้นบางทีมากกว่าที่จะการได้ยินเสียง
ลักษณะเหมือนทรานซิสเตอร์จาก iPad iPhone ของใครดังอยู่ในร้านอาหารข้างๆเราอะไรแบบนี้ไอ้นี่ช่วยได้หูฟังที่มี noise cancelling ช่วยได้นะครับลุ้นดูแล้วกันว่าเฟิร์มแวร์หน้านี่เขาจะคุยโทรศัพท์ดีขึ้นไหมหมายถึงเขาคืออีตัวนี้ก็จะคุยโทรศัพท์ดีขึ้นไหมแล้วก็ถ้าเบิร์นหูฟังคือคนคอเล่นๆหูฟังก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าหูฟังทุกตัวต้องผ่านการเบิร์นชั่วโมงมันก่อนกี่10ชั่วโมงหรือ100ชั่วโมงก็ว่าไปเพื่อให้การทำงานของวงจรต่างๆมันเข้าที่เสียงมันจะออกมาได้เต็มประสิทธิภาพของการทำงานของมันครับก็นั่นแหละคิดว่าหวังว่านะจะได้ใช้เจ้าตัวนี้ไปสักพักหนึ่งเพราะว่าบางทีการใช้ออนเอียร์ในบ้านเราเนี่ยออนเอียร์ใหญ่ๆมันตัดเสียงได้สงัดกว่าก็จริงเงียบสงัดกว่าก็จริงแต่ว่าอากาศบ้านเราร้อนเนาะใส่ออนเอียร์เดินแบบผมเป็นคนชอบเดินไปไหนมาไหนอยู่แล้วด้วยนั่นแหละทำให้เหงื่อออกแล้วมันจะทำให้เหงื่อแบบเราอึดอัดมากขึ้นเหนียวมากขึ้นอะไรเงี้ยแหละไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าชอบไม่ชอบสนใจไม่สนใจกลับไปคำแนะนำแรกของผมเลยก็คือซื้อหูฟังต้องไปลองด้วยตัวเองครับลองกับหูตัวเองถ้าใช้โทรศัพท์ด้วยถ้าคิดว่าต้องการใช้ในการพูดคุยโทรศัพท์ด้วยยิ่งต้องลองฟังก์ชันการคุยโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าแต่ละหูฟังเนี่ยประสิทธิภาพในส่วนนี้ก็ไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นอย่าดูแต่รีวิวของคนอื่นอย่างเดียวแม้กระทั่งผมก็ตามลองด้วยตัวเองครับเลือกเพลงที่ชอบไปเยอะๆไปนั่งฟังดูนะครับเดี๋ยวนี้ร้านหูฟังดีๆมีเยอะครับแม้กระทั่งช็อปเครื่องไฟฟ้าที่อย่าง Sony เองเนี่ยเขาก็ให้ความช่วยเหลือดีนะครับให้คำแนะนำดีลองฟังดูครับชอบไม่ชอบก็จะได้ไม่เสียเขาเรียกอะไรนะไม่เสียเงินเปล่าโดยแบบไม่จำเป็นก็อย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นคนชอบลองของใหม่บางทีก็จะหุนหันพลันแล่นนิดนึงคิดซะว่าสนุกดีไม่ดีก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยก็แต่อย่างไรก็ได้ทำตรงนี้ได้แบ่งปันประสบการณ์ถือว่าเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆแล้วกันครับไม่มากก็น้อยก็ EP นี้ก็คิดว่าน่าจะจบแค่นี้แล้วทำมาว่าจะตัดได้แค่ไหนเนี่ยโอ้โห นี่คุยทั้งหูฟังหรือคุยหรือคลับไฟเดย์หรืออะไรทำไมมันต้องยาวขนาดนี้ เดี๋ยว EP หน้าจะ EP หน้าหรือ EP เร็วๆนี้จะคุยเรื่องเจ้าตัวนี้ให้ฟังกันนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือ Google Pixel 3a นะครับ 3a นะครับซึ่งผมซื้อมาแทนตัว Android มือถือสำรองผมตัวที่แล้วถูกใจมากๆเลยเพราะว่ามีข้อพลิกล็อกหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปเห็นว่าเป็นมือถือเลนส์เดียวอย่างนี้แหละครับโอ้แต่ถ่ายรูปแบบได้ใจมากๆเข้าใจแล้วว่าทำไมสื่อเมืองนอกไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆถึงเอากล้องของ Pixel เนี่ยเป็นตัวหลักตัวยืนในการเทียบกับกล้องมือถือรุ่นอื่นๆเสมอมันมีข้อดีของเขาอยู่จริงๆยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะรีบทำให้ดูกันนะครับเดี๋ยวขอผ่านช่วงทำงานช่วงปลายเดือนไปก่อนนะครับจะรีบทำให้ดูกันนะครับสำหรับ EP นี้ยาวเกินไปแล้วยาวมากจริงๆเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับคลิปแทรกตอนท้ายนะครับขออภัยที่คลิปนี้ยาวนะครับแล้วก็ถูกสั่งให้มาแก้ชื่อ Channel กับชื่อร้านนิดนึงนะครับไม่ใช่ B-Link 7 นะครับหรือไม่ใช่ B-Link 7 นะครับจริงๆคืออ่านว่า Blink 7 นะครับน้องลิฟเขาสั่งให้เรียกน้องนะครับกลัวแก่มั้งนะครับนะครับ Channel Blink 7 นะครับก็ไปอุ่นหนุน Channel ของน้องลิฟได้ที่ Blink 7ก็ไม่พูดแล้วต้องขำด้วยว่านะครับฝากด้วยนะครับก็มีอะไรก็ติดตามเขาได้นะครับก็เดี๋ยวขึ้นหน้ากลับมาเจอกันอีกทีนะครับสั้นๆแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีติ่งพวกรายละเอียดเพิ่มเกี่ยวกับตัว
WF 1000 XM3 เพิ่มให้นิดหน่อยก็คือ วันนี้ได้ลองเพิ่มเติมพวกการดู YouTube การดูคลิปวิดีโอการเล่นเกมไม่มีแลกไม่มีดีเลย์นะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังในแบบ True Wireless ซึ่งคุณสมบัติเกือบครบถ้วนเลยถ้าไม่ติดเรื่องการคุยโทรศัพท์จริงๆนะครับคุยโทรศัพท์ทีไรโดนด่าตลอดเลยนะครับจะฟังเพลงนี่เพลินมากๆแต่นั่นแหละนะครับย้อนไปดูได้ว่าผมพูดอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องฟังเพลงนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ